บนโซเชียลแชร์แนะนำวิธีทำให้รถวิ่งดีขึ้นด้วยการอุด EGR เพราะการอุด EGR จะทำให้ ID สะอาดรถวิ่งดีขึ้นชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์อุด EGR จะทำให้ ID สะอาดรถวิ่งดีขึ้นจริงเหรอครับอันนี้จริงครับแต่ว่าไม่จริงทั้งหมด EGR ย่อมาจากตัว Exhaust Gas Recirculation ก็คือการนำเอาไอเสียบางส่วนประมาณ 5-10% นิดๆเท่านั้นเองกลับมาเผาไหม้ใหม่เวลาที่ตัว EGR เปิดเพื่อเอาไอเสียย้อนกลับเข้ามาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เรากดคันเร่งสุดเครื่องยนต์ยังเย็นอยู่การเผาไหม้เริ่มมีอุณหภูมิสูงมากเกินตัวเครื่องยนต์ทั้งเบนซินและดีเซลมี EGR การอุด EGR ก็คือการทำให้ตัวเครื่องยนต์ไม่นำเอาไอเสียบางส่วนย้อนกลับเข้ามาเผาไหม้ใหม่ก็จะลดโอกาสเกิดการสะสมภายในตัวลิ้นเร่งแล้วก็ท่อทาง ID ที่จะเข้าสู่เครื่องยนต์แต่ว่าอัตราเร่งดีขึ้นไหม 5-10% นิดๆแทบจะไม่เห็นผลและการมี EGR ก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่อง ID จะสกปรกครับจริงๆไม่ต้องกังวลขนาดนั้นเพราะว่าโอกาสที่จะเกิดเขม่าปกติแล้วช่วงเวลาในการสะสมของตัวชุด EGR valve ต้องอยู่ในระยะทางประมาณ 40,000 ถึง 60,000 กิโลถ้าเกิดเป็นรถที่เข้าเซอร์วิสในศูนย์ทุกครั้งทุกหมื่นกิโลหรือว่าทุก 15,000 กิโลแสดงว่าคุณเซอร์วิสไปประมาณ 4-6 ครั้งแล้วเพราะนั้นเนี่ยประมาณ 4-6 ครั้งเนี่ยดูแล EGR valve แค่ครั้งเดียวเองส่วนเรื่องประเด็นความสะอาดของตัวลิ้นปีกผีเสื้อก็เป็นเรื่องรองนั่นก็เพราะว่าไอเสียที่ถูกฉีดเข้าไปมันเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยการเกิดการสะสมใช้เวลาอย่างรถบางค่ายที่บอกว่าใช้ดีเซลภายในเมืองแล้วเกิดการอุดตันได้ง่ายไปอุดเลยดีกว่าถ้าเกิดดูในคู่มือเซอร์วิสจะเห็นว่าปัจจุบันผู้ผลิตรถยนต์แล้วก็ค่ายรถยนต์เองมีการระบุในการล้างทำความสะอาดระบบไอเสียและรวมถึงตัวชุดลิ้นเร่งและก็ระบบ ID จากการทำงานของตัวชุด EGR valve ในแต่ละรอบการเซอร์วิสของรถคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าศูนย์อย่างต่อเนื่องก็ไม่มีปัญหาถ้ารถหมดรับประกันแล้วจะไม่เข้าศูนย์อย่าลืมว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในกี่รอบแล้วควรจะดู EGR valve และท่อทางอากาศสักครั้งหนึ่งเท่านั้นเองก็จะทำให้เราไม่ต้องปล่อยมลพิษออกไปข้างนอกโดยที่ตัวรถของคุณก็ยังทำงานได้อย่างปกติซึ่งจริงๆแล้วประโยชน์ของ EGR มีดังนี้วัตถุประสงค์ของมันก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการลดมลพิษ EGR ช่วยทำให้ตัวก๊าซไอเสียที่เกิดจากการเผาไหม้มีอยู่3ตัวหลักมีตัวไฮโดรคาร์บอนมีคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็มีไนโตรเจนออกไซด์ซึ่งตัวที่ร้ายแรงมากที่สุดก็คือไนโตรเจนออกไซด์ไนโตรเจนออกไซด์เนี่ยไม่มีกลิ่นและไนโตรเจนออกไซด์มีคุณสมบัติที่ก่อเกิดสารพิษในร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไนโตรเจนออกไซด์ในปริมาณสูงเวลาเราหายใจเข้าไปก็จะเกิดก๊าซพิษเข้ามาในตัวร่างกายเราได้ดีมากกว่าอากาศก็เป็นก๊าซตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาเวลาขับรถหรือว่าจอดรถติดเครื่องนอนแล้วเกิดวูบหรือเสียชีวิตบนรถดังนั้นสรุปแล้วอุด EGR ทำให้ ID สะอาดรถวิ่งดีขึ้นนี่เป็นยังไงครับการอุด EGR อาจจะทำให้ท่อทางอากาศเนี่ยสะอาดขึ้นจริงแต่แรงขึ้นไหมไม่ได้แรงขึ้นมากในเครื่องยนต์ธรรมดาปกติที่ไม่ได้ตกแต่งแชร์ต่อได้เพื่อเป็นความรู้แต่ว่าไม่ควรทำเพื่อสิ่งแวดล้อมใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมจะช่วยให้เราทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เลือกแชร์ข่าวกันดีๆนะคะข่าวลวงข่าวหลอกข่าวลือมันเยอะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์